สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับแม่หมอทิพย์นะคะช่องทิพย์แองเจิลทิพย์ทาโร่กันค่ะเพื่อนๆมีเพื่อนๆทักมาว่าหายไปไหนนานเลยสำหรับช่องนี้นะคะแม่หมอก็ถึงได้ช่องคืนมานะคะหลังจากที่มีคนใจดี นั่นแหละนะคะเพื่อนได้ช่องกลับขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะวันนี้เราจะมาดูดวงจันทรุปราคาจริงๆมันผ่านไปแล้ววันนี้วันที่แม่หมออ่านคลิปนะคือวัน9/9นะคะเดือน9เดือนกันยายนนะคะมัน9/9/2568นะแต่ไม่เป็นไรพลังงานของหัวข้อเนี่ยวันนี้ก็คือจันทรุปราคา7-8กันยายนเนี่ย2568นะคะก็คือพระจันทร์สีเลือดนะคะเพื่อนๆหลังจากนี้ต่อไปภายใน6เดือนชะตาชีวิตของคุณนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดภายในระยะเวลา6เดือนนับจากวันที่เพื่อนๆมาดูคลิปนี้เซฟไปดูได้เลยนะคะดูได้ยาวๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆมาดูกันด้วยไพ่3สำหรับเพื่อนๆชาวราศีธนูนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเกิดตั้งแต่วันที่16ธันวาคมไปจนถึงวันที่14มกราคมซึ่งหากถ้าเพื่อนๆทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่าแต่ถ้าหากมาดูในช่องแล้วเป็นเหมือนกับดูเป็นราศีก็ได้นะคะหรือจะดูเป็นลัคนาก็ได้แต่หากว่าดูดวงเดี่ยวจริงๆถ้าจะให้มีความแม่นยำที่สุดเลยก็ต้องดูเป็นลัคนาเป็นหลักยึดลัคนาก็คือดูตามเวลาตกฟากดูตามเวลาเกิดถ้าเพื่อนๆในที่บอกว่าจะดูยังไงทำไม่เป็นอะไรเงี้ยเสิร์ชเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์เสิร์ชคำว่าวิธีการดูลัคนานะคะเพื่อนๆลัคนาเกิดนะคะก็จะบอกให้วิธีการทำดูตามเวลาตกฟากใน1วันก็จะมีทั้งหมด12ลัคนานะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายๆลัคนามาดูกันนะคะเพื่อนๆพลังงานของชาวราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูหลังพระจันทร์สีเลือดผ่านไปแล้วภายใน6เดือนนะคะวันนับตั้งแต่วันที่เพื่อนๆมาดูเลยก็คือพลังงานของพระจันทร์สีเลือดคือจันทรุปราคานะเขาจะส่งผลใดให้กับคุณภายใน6เดือนนี้นะคะพลังงานนี้ดูได้ไพ่ทาโร่ใหญ่ยักษ์นะคะแบบสะใจมากนะคะพลังงานของไพ่นี้ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่ใช่สีนะคะมันไพ่ธรรมชาตินะคะมันสำหรับนี้มีในตะกร้านะคะทั้งเพื่อนท่านใดที่อยากได้ถ้าชอบนะคะถ้าอยากมีสะสมเป็นของตัวเองไพ่นิยมในนี้ไพ่สำหรับนี้ก็มีในตะกร้าถ้าเพื่อนอยากดูนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆด้วยไพ่ใหญ่ยักษ์ก่อนเลยแม่หมอก็สับไว้บ้างแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาสับไม้เพิ่มกันนะคะทุกคนจริงๆแม่หมอจะอัดคลิปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะมันจะยุ่งกับลูกเต้าอยู่นะเดี๋ยวก็เงี้ยวเงาเงาเงี้ยวเงาเงาอย่างนี้เลยอย่างกับมีลูกน้อยเลยจนดอกบัวเหี่ยวแล้วนะทุกคนดอกบัวข้างหลังแม่หมอเนี่ยจะอัดคลิปตั้งนานแล้วนะดอกบัวเหี่ยวแล้วแต่ยังสวยงามอยู่นะทุกคนมาดูกันพลังงานของเมื่อจันทรุปราคาผ่านไปภายใน6เดือนชะตาชีวิตของชาวราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นไปในทิศทางใดภายใน6เดือนนี้นะคะขอให้เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานดีๆไปรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปอันไหนไม่ดีต่อใจต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาเริ่มกันเลยพลังงานที่คุณจะปวดหัวโมก้าวอันนี้หมายถึงว่าช่วงเวลาที่คุณกำลังปวดหัวกุ้มเครียดและวิตกกังวลบางคนส่งผลถึงสุขภาพกินไม่ได้นอนไม่หลับอาจจะมีเรื่องบางสิ่งที่ทำให้คุณแบบกังวลใจนะคะเพื่อนคลายลงนะคะเพื่อนๆอย่ามัวแต่วิตกกังวลนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเหตุไฉนถึงเป็นเช่นนั้นที่นี่สำหรับ9ดาบยังหมายถึงว่าถ้าหากเราเรียนรู้จากการที่จะปล่อยวางจริงๆมันจะผ่านกับทุกเรื่องไปได้ด้วยดีนั่นแหละนะคะก็คือคุณจะมีสภาวะของความแบบใจเบาสบายปล่อยวางนะคะเพื่อนอย่ามัวแต่กุ้มเครียดนะคะเครียดเรื่องอะไรนี่เรื่องของความรักแน่เลยนะคะแต่คุณจะได้ผลประโยชน์มาจากความรักความเมตตากรุณาหากเรียนรู้จากการที่จะให้ก่อนแล้วคุณจะได้รับพลังงานของหนึ่งถ้วยคือการมอบความรักให้กับบุคคลรอบข้างหรือจะทำอะไรให้ได้ซึ่งผลประโยชน์จะต้องให้ด้วยความรักความจริงใจเนี่ยนะคะเพื่อนๆสำหรับพลังงานนี้การเริ่มต้นมอบสิ่งดีๆให้กับอีกฝ่ายคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์มาอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆไพ่เข้าใบใหญ่นะแม่หมอเรียงดีๆก่อนนะใบใหญ่มาก
เรียนรู้จักการมอบความรักให้แล้วคุณจะได้ความรักลับนั้นกลับมาแล้วความรักที่คุณจะได้กลับมาซึ่งเป็นพลังงานของมหาเสน่ห์ดึงดูดซึ่งโชคลาภดึงดูดซึ่งทรัพยากรผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับในช่วงเวลานี้เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยไปอยู่ในเรือนของกิดุมพระพบเรือนกิดุมพระซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์รายได้สิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ทั้งหลายนั่นแหละนะคะมีอุปสรรคบ้างนะคะอาจทะเลาะเบาะแว้งการเกี่ยวกับเพื่อนก็ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้เพื่อนเข้าในสังคมก็ได้นะคะมีเกณฑ์ยื้อแย่งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันมีอุปสรรคนะเพื่อนๆมีคู่แข่งอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะมีคู่แข่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับปวดหัวเรื่องงานหรือเปล่านะคะเพราะว่าในตำแหน่งนี้เป็นเรือนสหชาติก็อาจจะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเลยก็ได้นะคะแต่อย่าวิตกกังวลไปนะคะเราอย่าเอาใจของเราไปอยู่ที่คนอื่นเราอยู่กับตัวเราแล้วก็อยู่กับการงานอยู่กับสิ่งที่เราควรจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเราแล้วอย่าไปกุ้มไปเครียดบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะไปคิดแทนคนอื่นไม่ได้หรอกหรือเราจะไปห้ามคนนู้นคนนี้ไม่ให้คิดอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้หรอกแต่เราต้องดูตัวเราเองนะคะเพื่อนแม่หมอก็คิดอย่างนี้แหละนะคะเพื่อนหมอก็ไม่เลยอะไรยังไงนะคะอุ้ยเพื่อนๆนะคะถ้าถ้วยขึ้นมาอย่ามัวแต่วิตกกังวลกับบางทีเรื่องปัญหาในครอบครัวก็เป็นปัจจัยหนึ่งเรื่องปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ปัจจัยหนึ่งประดีประดังเข้ามาแต่ไพ่ที่ดีๆอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคือเขาบอกว่าหากคุณอยากได้ซึ่งผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวไม่อยากเสียใจไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งต้องมอบความรักให้แก่กันแล้วคุณจะได้ผลประโยชน์นี่คือจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆคือคุณจะคลายความวิตกกังวลในการที่เปลี่ยนจากความวิตกกังวลมาเป็นความมอบความรักความเมตตากรุณาให้กันแล้วมันจะได้พลังงานซึ่งคือแปลสภาพเป็นผลประโยชน์ทันใดเลยนะคะเพื่อนบางทีคุณอาจจะน้อยใจครอบครัวไหมอาจจะเศร้าหมองหรือเปล่ามีอารมณ์กระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานแล้วไม่พอยังมาอารมณ์กระทบกระทั่งน้อยใจกับคนในครอบครัวอีกหรือมีปัญหาอุปสรรคภายในครอบครัวให้คุณจะต้องรู้สึกน้อยใจหรือว่าอ่อนล้าหรืออะไรแบบนี้แต่อย่าวิตกกังวลไปมันไม่ได้ร้ายกาจหรอกมันไม่ได้ร้ายแรงจนกระทั่งคุณแก้ไขอะไรไม่ได้แต่คุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์หากเรียนรู้จากการที่จะปรับแล้วก็มอบความรักให้แก่กันและกันหากเราเริ่มต้นจากเราหากเราเริ่มที่จะมอบความรักแล้วเดี๋ยวเราจะได้ความรักจากอีกฝ่ายกลับขึ้นมาแล้วก็จะได้ซึ่งผลประโยชน์เป็นอันดีเลยนะคะพลังงานของการเริ่มต้นนะคะคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนั่นแหละแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้พละกำลังในการจัดการกับทุกเรื่องราวในช่วงห่วงเวลานี้ก็คือขยันทุ่มเทภาคเพียรเนี่ยนะคะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคือประสบความสำเร็จแน่แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะต้องใช้พละกำลังในการต่อสู้กับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้หนักนะคะเพื่อนๆความสำเร็จมีไหมมีแน่นอนนะคะเดอะชาร์ลไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็พร้อมที่จะสู้ซะด้วยเนี่ยนะคะแต่อาจจะมีเรื่องมากระทบถ้าหากว่าเราไม่ได้จดจ่ออยู่กับการงานหรือไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่เราอยู่ขณะปัจจุบันนะแล้วเราฟุ้งไปเรื่องในอดีตเรื่องทะเลาะกับคนโน้นเรื่องกับคนนี้อะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้เราจิตใจเศร้าหมองแล้วมันปิดกั้นปิดโอกาสให้เราจะต้องไปเริ่มคือพอมันปิดกั้นจุดเนี้ยปุ๊บเราไม่มีไอเดียที่จะทำอะไรพลิกแพลงอะไรใหม่ๆที่จะมาพัฒนาหรือปรับปรุงศักยภาพเหมือนกับนักปราชญ์เวลาที่เขาแบบมีปัญหาอุปสรรคเขาจะใช้ปัญญาในการมาพิจารณาแล้วก็จัดการกับทุกๆปัญหาได้โดยสติปัญญาด้วยปัญญานั่นแหละปัญญาของตนนะคะแต่บางทีคุณอาจจะคิดกุ้มเครียดนะคะมันก็เลยกลายเป็นประเดประดังเข้ามาแต่ว่าคุณผ่านนะและคุณจะได้เงินก้อนใหญ่อยู่นะแต่กว่าจะได้ดูเหมือนว่าไพ่ใบนี้อยู่ในเรือนของอลิซึ่งยังหมายถึงว่าการที่คุณจะได้มาได้ไหมได้แต่ว่าอาจจะเหนื่อยใจนะคะกว่าจะได้มาหรือยังหมายถึงว่าคุณเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่งที่ว่ากว่าจะได้มาคุณต้องเพียรเรียนรู้จากการที่จะรักษาอะไรทุกสิ่งนะคะเพื่อนๆคือเรื่องของผลประโยชน์คุณไพ่ใบนี้คือเป็นผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคือหาเงินมาได้แล้วเก็บเงินเก่งใช้เงินเป็นแต่อยู่ในเรือนของอลิซึ่งยังหมายถึงว่าบางทีคุณเองอาจจะวิตกกังวลกับการที่จะไม่อยากจะเอาเงินเก่ามาใช้หรือเปล่านะคะเงินที่คุณเก็บเอาไว้หรือว่าหมายถึงว่าคุณรอคอยเรื่องของการเงินก้อนหนึ่งมาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของผลประโยชน์ในจุดนี้นะคะเพื่อนๆพลังงานของไพ่แห่งความมุ่งมั่นความร่ำรวยความมั่งคั่งคือหามาได้ก็เก็บอยู่แต่ที่นี่อยู่เรือนของอริซึ่งยังหมายถึงว่าคุณอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินร่วมด้วยแต่อย่าลืมนะคะว่าในตำแหน่งภพเรือนกุดุมพระคุณจะได้การเงินมาก็คือต้องด้วยความเมตตาเรียนรู้จากการให้ก่อนแล้วเราจะได้รับนะคะ
แล้วก็ได้รับจริงๆซะด้วยนะคะมีเกณฑ์2เหรียญก็คือมีเกณฑ์ได้เงินหมุนเข้ามาหมุนหากใครที่แบบจะทำอะไรเพิ่มหรือไปกู้เงินหรืออะไรแบบนี้จะมีเกณฑ์การหรือใครที่ค้าขายของอะไรอยู่ที่บ้านหรือว่าทำกิจการของตัวเองมันจะหมุนไปได้ในช่วงเวลานี้ภายใน6 เดือนเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็จะหมุนไปได้บางทีอาจจะเหนื่อยใจบ้างนั่นแหละมีอุปสรรคบ้างมีเรื่องมีราวให้คุณต้องจับจ่ายบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันจะหมุนไปได้หากถ้าเกี่ยวกับความรักล่ะยังหมายถึงว่าบางครั้งคุณเองอาจจะได้พลังงานจากคนรักคู่ครองนี่แหละที่จะมาช่วยเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์ให้กับคุณได้หมุนไปได้นะคะหรือว่าอาจจะมาจากพลังงานที่บอกไปว่าหากคุณเรียนรู้จากการที่จะมอบความรักให้มอบความรักความเมตตาความกรุณาต่อกันแล้วเรียนรู้จากการให้ก่อนที่จะรับนะคะเพื่อนๆแล้วคุณจะได้พลังงานเนี่ยนะคะจะได้การเงินมาหมุนคล่องตัวมากขึ้นพลังงานของการให้นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนแต่ว่ามันเขาเล็งกับไพ่ที่ดีอยู่ไพ่ที่ดีเล็งกับไพ่ที่ดีซึ่งไปอยู่ในตำแหน่งมรณะก็ตามก็ยังหมายถึงว่าคุณอาจจะไปเที่ยวหมดเงินแต่ก็มีความสุขกับการไปเที่ยวอะไรแบบนี้อาจจะไปเที่ยวกับคนรักก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเล็งกับไพ่1 ถ้วยอาจจะเกี่ยวกับความรักหรือว่าบุคคลนั้นเป็นที่รักของคุณก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบอยู่ไกลกันกับคนรักแล้วคนรักแบบติดต่อกลับมาก็อาจจะเดินทางหากันอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพราะอยู่ในเรือนมรณะคือการจบสิ้นการพัดพรากการสูญเสียหรือยังหมายถึงว่าการหมดเงินไปก็ได้นะคะเพื่อนแต่ว่าหากถ้าเกี่ยวกับสุขภาพคุณอาจจะเหนื่อยกับการเดินทางก็ได้นะคะ3 คาถานะคะ Three of Wands พลังงานของ3 คาถาคือไม่ต้องมีตกกังวลกับสิ่งที่ว่าคุณอยากจะทำแล้วให้รุ่งเรืองบางทีพลังงานของการที่คุณจะทำตำแหน่งบางคนอาจจะอยากแบบมองการไกลแล้วว่าเพื่ออนาคตที่คุณจะไปรับตำแหน่งคืองานบริษัทเดิมแต่ขอไปขยับขยายไปตรงที่อื่นเลื่อนขอรับตำแหน่งไปที่อื่นอะไรยังมีวางแผนหรือว่ามีความวิตกกังวลแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาเล็งกับไพ่5 คาถาซึ่งคุณเองจะต้องวางแผนให้ดีอย่าวิตกกังวลวันนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรวันหน้าอาจได้ก็ได้แต่ขอแค่ว่าคุณกล้าคิดกล้าทำแล้วกล้าวางแผนแล้วกล้าคิดออกจากกรอบในรูปแบบเดิมๆในสิ่งที่คุณคือสิ่งที่คุณเคยทำมาไม่ได้ทำในแบบเดิมๆแต่คุณจะพัฒนาศักยภาพความสามารถทำอะไรที่ไม่เคยทำพัฒนาออกไปให้เหมือนกับเราจะคิดแปลกแหวกแนวกับสิ่งที่เราเคยทำมานะแล้วความสำเร็จมันอาจจะมาในรูปแบบใหม่ๆในสิ่งที่คุณทำบางทีอาจจะเป็นงานเดิมนี่แหละแต่คุณพลิกแปลงในสถานการณ์ที่ว่าจะให้งานมันออกมาเป็นแบบนี้แบบนั้นได้อะไรด้วยปัญญาของตนนั่นแหละนะคะเพื่อนๆหากถ้าว่าก็จะมีคู่แข่งมีอุปสรรคเหมือนกันเล็งกับไพ่ให้กับ3 คาถาเล็งกับ5 คาถาก็คืออาจจะเหนื่อยใจบ้างนั่นแหละนะคะเพื่อนๆแต่อย่าวิตกกังวลนะคะเพราะมันจะดึงพลังงานแห่งความจะวิตกไป เอาเวลาเหล่านั้นที่มีค่าเหล่านั้นน่ะมาคิดวางแผนแล้วก็ทำอะไรเพื่อปรับปรุงงานของเราหรือว่าพัฒนาศักยภาพความสามารถของงานของเราและคุณมีเกณฑ์ร้องขอได้ด้วยนะเนี่ยการเดินทางแล้วร้องขอได้นะคะเพื่อนๆพลังงานของไพ่Knight of Cups เนี่ยนะคะการเดินทางไปร้องขอการเรียกร้องการร้องขอแต่เขาเล็งกับไพ่5 ถ้วยซึ่งหมายถึงว่าคุณอย่ามัวแต่เสียใจเขาอยากให้คุณแบบเรียนรู้จากการที่จะลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เดินทางออกไปหนทางข้างหน้ามันจะสดใสสักแค่ไหนหากถ้าคุณไม่มัวแต่เสียใจแล้วไม่ลุกขึ้นสู้ไปไหนไม่ทำอะไรเลยมัวแต่กุมเครียดแล้ววิตกกังวลคิดวนลูปอยู่แต่ในเรื่องราวเก่าๆอะไรที่ผ่านมาที่อยากให้ประสบความสำเร็จแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นยังหมายถึงว่าถ้าคุณไม่เครียดคุณไม่มีตกกังวลหรือไม่น้อยใจต่อโชคชะตาชีวิตนะแล้วคุณลุกขึ้นสู้แล้วคุณอยู่กับปัจจุบันกับการงานของคุณที่คุณอยู่นะและมีความสุขกับการงานแม้ว่ายังไม่เห็นความสำเร็จแต่คุณจะมีความสุขแล้วอ่ะเราไม่รอจะมีเรื่องอะไรเราจะไปรอให้แบบประสบความสำเร็จแล้วเราค่อยมีความสุขเราก็มีความสุขตั้งแต่วันนี้ก็คือเราเรียนรู้จากการกระทำอยู่ค่ะกับขณะปัจจุบันที่เราทำอยู่แล้วเรามีความสุขกับการดำรงตนไปเรื่อยๆของเราทำไปเรื่อยโดยที่ไม่หยุดนิ่งหากเราเหนื่อยนักเราก็พักก่อนแต่พอเราพักเราหายเหนื่อยเราก็จะสู้ต่อนะคะความภาคเพียรแล้วการร้องขอคุณสามารถร้องขอได้ปัญหาอุปสรรคถ้าคุณน้อยใจแล้วคุณไม่กล้าร้องขอต่อโชคชะตาชีวิตถ้าคุณไม่กล้าที่จะก้าวออกไปในยังที่คุณเคยปฏิบัติเคยทำนะจริงๆพลังงานเขาให้คุณออกไปร้องขอให้ออกไปทำให้ออกไปจัดการอย่ามัวแต่เสียใจอย่ามัวแต่เครียดนะคะและคุณจะผ่านกับทุกอย่างไปได้ดีคือการร้องขอได้คุณจะได้รับความเป็นธรรมทันใดเลย justice ขึ้นมานะคะ
ทีนี้หากถ้าว่าใครเป็นท็อกซิกที่มีปัญหาและอุปสรรคไม่ว่าจะทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับคนในครอบครัวมีปัญหาอุปสรรคน้อยใจกันหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกหรือหมายถึงว่าการเรียกร้องความเป็นธรรมความยุติธรรมบางคนก็อาจจะถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าไพ่5คาถาแต่อย่างไรก็ตามพลังงานตั้งแต่ต้นเริ่มต้นพบเรือนดวงพระเขาแนะนำว่าให้เรียนรู้จากความรักและความเมตตาให้ความกรุณาต่อกันและเราจะผ่านพ้นจากวิกฤตในจุดนี้ไปนะคะเพื่อนๆแต่แน่นอนว่าคุณจะได้ความเป็นธรรมหากถ้าว่างานหลักคุณสามารถร้องขอได้มันจะเป็นไปอย่างที่คุณร้องขอแค่ว่าคุณอย่ามัวแต่เสียใจทีนี้อาชีพเสริมคุณอยากจะทำคุณจะได้ความเป็นธรรมเดี๋ยวนั้นเลยเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพื่อนๆเขาเล็งกับไพ่เดอะชาริออตซึ่งหมายถึงว่าใช้พละกำลังในการจัดการของคุณเนี่ยต่อสู้ในการทุ่มเทในการภาคเพียรแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่คุณคู่ควรแน่นอนนะคะถ้าใครที่อยากได้โชคลาภลอยเดี๋ยวไปดูอีกไพ่สำรับหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนแต่ว่าถ้าไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่ามันต้องมาจากพละกำลังหรือแรงกำลังของเพื่อนๆนะคะเพราะว่าไพ่เดอะชาริออตคือการต้องออกแรงเหมือนนักรบกองทัพนาที่จะต้องลุยต้องฟันฝ่าต้องทุ่มเทนะต้องขยันนะคะมันถึงจะสำเร็จแต่คุณก็จะเห็นความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าแจสติกขึ้นมาแต่ว่าอย่าลืมนะคะแจสติกยังหมายถึงอะไรความเป็นธรรมนะเสมอกลางเดิมที่เขาขีดเส้นมาให้มันตรงอย่างนี้แต่หากเราทำขยันมากมันก็จะเริ่มแบบฝั่งหนึ่งก็จะเริ่มร้อยขึ้นฝั่งหนึ่งก็จะหนักลงนะบางทีคุณอาจจะได้ผลประโยชน์จากการที่คุณขยันและทุ่มเทคือในความเป็นธรรมนะคะต่อให้จะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของหน้าที่การงานทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานหรือครอบครัวอะไรก็ตามคุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะโอ้นะคะพลังงานไพ่ใบสุดท้ายของไพ่เรือนที่6กับเรือนที่12นะเพื่อนๆเป็นไพ่ที่ดีทั้งคู่เลยนะแต่เขาอยู่ในเรือนที่แบบว่าอริเนี่ยคือเรือนที่6เป็นไพ่4เหรียญและQueen of Pentacles เนี่ยอยู่ในเรือนของวีนาซึ่งทิพย์กำลังคิดว่ากำลังโยงไปว่าคุณอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับคนในครอบครัวหนึ่งแหละซึ่งอาจจะเกี่ยวกับแม่เป็นผู้ที่อุ้มผลประโยชน์อยู่หรืออาจจะหมายถึงคุณเองนี่แหละอาจจะเป็นแม่แล้วก็อุ้มผลประโยชน์เพื่อที่จะกระจายทรัพย์สินมรดกหรือผลประโยชน์ภายในครอบครัวหรือว่างานที่เกี่ยวกับการทำในครอบครัวไหมเพราะว่าในตำแหน่งของพันธุซึ่งคุณน้อยใจคุณเสียใจหรืออาจจะหมายถึงเป็นฝ่ายตรงข้ามที่เป็นคนในครอบครัวเสียใจหรือญาติพี่น้องก็ได้นะคะเป็นพลังงานสลับกันได้แต่ว่ามีเหตุและปัจจัยเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นอริก็ตามที่มองดูว่าบางทีคุณเองอาจจะกอดเงินไว้อยู่ก้อนนึงแล้วก็มีเกณฑ์การต้องแบ่งเรื่องของมรดกหรือเปล่าคุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปกับการสูญเสียหรือว่าจะบอกว่าการได้รับมรดกจากการพัดพรากในจุดนั้นไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าในตำแหน่งของ Queen of Pentacles เนี่ยเขาอยู่ในเรือนของวีนาซึ่งยังหมายถึงว่าการทะเลาะการเหนื่อยใจคดีความอะไรแบบนี้นะคะอาจมีเรื่องให้จะต้องไปเรียกร้องความเป็นธรรมที่คุณจะต้องไปทำในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเป็นคนกลางภายในครอบครัวก็ได้หรือบางคนอาจจะหมายถึงว่าเป็นเรื่องของมรดกจริงๆก็ได้แต่ว่ามันอาจจะนานมาแล้วที่คุณแบบรอคอยเศร้าใจเกี่ยวกับการแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของมรดกหรืออะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนอาจจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าตำแหน่ง4เหรียญอยู่อริก็คือเหนื่อยใจลำบากใจมีคดีความทุกข์ใจหรือว่าทิ่มแทงหักหลังอะไรแบบที่ตำแหน่งไม่ดีแหละแต่มันเป็นไพ่ที่ดีซึ่งไพ่ที่ดีเล็งกับไพ่ที่ดีแม้ว่าอยู่ในตำแหน่งไม่ดีแต่มันจะสำเร็จมันจะผ่านพ้นกับทุกอย่างไปได้แต่มันจะมีอุปสรรคนะให้คุณได้มาแก้ไขให้คุณได้มาจัดการแล้วมันจะผ่านกับทุกอย่างไปได้นะคะเพื่อนๆบางทีอาจจะเป็นภาวะของการได้เงินจากคนรักคู่ครองพลังงานแห่งความรักอาจจะได้พลังงานความเมตตาจากบุคคลนั้นเป็นที่รักเลยหรือว่าพลังงานมหาเสน่ห์ดึงดูดจากเหตุตรงข้ามหรือทุกคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณได้หมุนไปได้เรื่องของการงานนะคะหรือว่าใครที่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องของหน้าที่การงานมันจะหมุนไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พรหมชาติกันเมื่อพระจันทร์สีเลือดอย่ามัวแต่เครียดนะคะสิ่งที่คุณต้องตั้งรับและระมัดระวังก็คืออย่าวิตกกังวลให้ปล่อยวางนะคะปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้จากการที่อันดับแรกรักตัวเองก่อนเลยถ้าเรารักตัวเองเป็นถ้าคุณอยู่กับขณะปัจจุบันแล้วรักตัวเองเป็นปุ๊บเนี่ยคุณจะมีพละกำลังในการที่จะมาลุกขึ้นสู้นะคะเพื่อที่จะให้เราผ่านพ้นจาก
ทุกๆปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เรียนรู้จากการที่จะเมื่อเรารักตัวเองเราจะอยู่กับปัจจุบันเราจะทำทุกอย่างในสิ่งที่ว่าเรามีความสุขแน่นอนว่าหากว่าคุณชอบการงานในสิ่งที่คุณทำนะคือชอบในสิ่งที่ทำงานที่คุณรักแล้วทำออกมามันก็จะได้ดีแล้วมันก็จะมีความสุขแม้ว่ามันเนี่ยไปประสบความสำเร็จเลยแต่คุณจะมีความสุขกับการที่อยู่กับปัจจุบันนะคะแม้ว่ามีปัญหามาเวลาที่คุณจัดการกับปัญหาได้คุณก็ชื่นใจหายเหนื่อยอะไรแบบนี้นะมันเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ไม่มีใครที่จะนั่งสบายๆแล้วได้อะไรอย่างง่ายดายหรอกนะคะการแต่งงานนะคะมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักด้วยหรืออันนี้หมายถึงว่าพลังงานของไพ่ใบนี้อมฤตโชคค่ะคือเป็นช่วงห่วงเวลาแห่งความสุขที่คุณจะได้รับความสุขความสำเร็จเห็นไหมความโชคดีมีเกณฑ์การได้ทำอะไรใหม่ๆเปิดกิจการใหม่เรื่องราวดีๆอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเป็นช่วงห่วงเวลาแห่งความสุขอย่ามัวแต่น้อยใจอย่ามัวแต่เสียใจนะคะเพื่อนๆเห็นไหมจันทรุปราคาก็จะให้คุณแล้วแต่ขอแค่ว่าคุณต้องดึงกำลังใจแล้วอยู่กับขณะปัจจุบันในสิ่งที่คุณทำนะตอนนี้คุณกินข้าวคุณก็กินข้าวไปแล้วเปิดดู YouTube ช่องแม่หมอไป หรือคุณอยู่ใน TikTok คุณก็มาดูใน TikTok คุณอยู่ในเพจคุณก็มาดูในเพจอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็มีหมอทุกแพลตฟอร์มอะไรนะแต่แม่หมอจะเน้นหลังคาแดงนี้มากกว่านะคะที่จะลงในช่องทางนี้ก่อนนั่นแหละนะคะทุกคนแต่แน่นอนว่าอมฤตโชคคุณจะบางคนอาจมีเกณฑ์การได้แต่งงานหรือมันหมายจับจองถูกผูกมัดก็ได้หรืออาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะอาจจะขยับขยายงานใหม่ดูเหมือนจะโดดเด่นเรื่องของความรักกับเพื่อนๆมูลละบ้านที่ดินอสังหาความเป็นหลักเป็นแหล่งภูมิลำเนาอาจจะมาจากคนรักหรืออาจจะหมายถึงว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าเกี่ยวกับที่ดินอสังหาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าที่มีปัญหาเรื่องของมรดกนะคะเพื่อนอาจจะเป็นเช่นนั้นบงเบยก็ได้นะคะคนน้อยอยู่ข้างล่างเดินวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละบนมีบ่นด้วยนะเทวดาขี่เต่าโอ้ระมัดระวังเรื่องของบุตรหลานบริวารร่วมด้วยนะคะเพื่อนๆเรื่องของบริวารนะคะไม่ใช่บุตรหรอกในเรือนของบุตตะเป็นดิทราริออซึ่งหมายถึงว่าแม้ว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคคุณจะก้าวข้ามผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้เป็นอย่างดีเพียงแต่บริวารคุณจะต้องตั้งรับและระมัดระวังใครทำการงานหลายด้านหรือบางทีคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีบริวารหรืออาจจะทำงานในบริษัทแล้วมีคนที่ตำแหน่งน้อยกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยคุณต้องตั้งรับและระมัดระวังเขาจะทำให้งานพลาดหรือทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นอุปสรรคอาจจะทำให้คุณหมดเงินหมดทองไปกับจุดนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆหากเรารู้ก่อนและปกป้องก่อนที่ปัญหามันจะเกิดนะคะเทวดาขี่เต่าหรือยังหมายถึงว่าโชคลาภที่คุณได้มาอาจได้มาปุ๊บแล้วก็ออกไปปั๊บอะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนเป็นเช่นนั้นเทวดาขี่เต่าคือเป็นโชคลาภ3ที่ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายไปเขาซ้ายทะลุขวาหรือว่าคนงานพนักงานบริวารให้ทุกข์ให้โทษไม่แน่นอนนะคะมีคนช่วยเหลือก็จริงแต่เขาไม่จริงใจนะพูดแบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆเราต้องคอยระมัดระวังต้องตามเก็บทุกเม็ดว่าโอ้ยทำขายได้100ให้100หรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณต้องเช็คดีๆนะคุณต้องวางระบบของคุณให้ดีถ้าคุณมีบริวารนะคะเพื่อนๆคุณอาจจะเกิดปีเถาะหรือคนรักคู่ครองหรือบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาของคุณอาจจะเกิดปีเถาะแต่ปีเถาะเขาจะเป็นคนที่กิริยามารยาทน่ารักอ่อนโยนอ่อนหวานเป็นคนที่เจ้าระเบียบเป็นคนที่เรียบร้อยละเมียดละไมนะคะสำหรับปีเถาะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะสภาวะของความรักปีเถาะขอซิจ้าเห็นไหมไพ่2 3รับขึ้นมาเลยเมื่อกี้นี้ไพ่Nine of Cups ขึ้นมาการเดินทางไปร้องขอหรือการเรียกร้องการร้องขอไพ่ใบนี้คือทาริโทแห่งเลิกเป็นเรื่องแห่งการร้องขอชูโชคหนานะคะเมื่อแต่คุณต้องดูบารมีตนว่าคุณคู่ควรกับการที่จะขออะไรได้เท่าไหร่บางทีบางคนก็อาจจะไม่ได้เคยทำทานบารมีมาเลยคือชาตินี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างแต่ชาติปางก่อนเราไม่รู้หรอกนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าเราก็มายึดในภพชาตินี้แหละว่าเราคู่ควรกับการจะขออะไรได้บ้างนะคะเพื่อนๆแต่ไม่ผิดค่ะเพื่อนๆจะบอกว่าขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สัก100 ล้านก็ไม่ผิดหรอกแต่มันจะไม่ได้ถ้าบางคนไม่ได้สร้างมาไว้นะคะเพื่อนแต่ไพ่เขาก็บอกแนะนำว่าขอแค่ว่าคุณร้องขอนะคะแต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้แหละว่าก็ต้องร้องขอดูความสมมาพากลว่าจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรอะไรแบบนั้นนะคะบางทีคุณเองอาจจะถูกขอแต่งงานก็ได้เพราะว่าไพ่แห่งการทำนึกกระโชกขึ้นมาไพ่แต่งงานนะคะอาจจะถูกขอแต่งงานไปความกุ้มเครียดเนี้ย
อาจจะเป็นภาวะหนึ่งเรื่องของความรักร่วมด้วยก็ได้นะคะบางทีคุณเองอาจจะถูกมัดมือชกเรื่องของความรักหรือเปล่าถูกคนในครอบครัวบงการไหมหรืออาจจะหมายถึงคุณเองอาจจะไม่ได้ชอบแต่ว่าจำใจต้องไปแต่งงานอยู่ด้วยกันหรือเปล่าหรือบางคนอาจไม่ได้เกี่ยวกับอย่างนั้นก็ได้นะคะเพื่อนแต่ว่าเพราะว่าไพ่ความรักขึ้นมาก็เด่นอยู่เหมือนกันแต่คุณวิตกกังวลและไพ่ในเรือนของพันธุซึ่งเกี่ยวกับคนรักก็ได้คนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็ได้นะคะ เรือนพันธุเป็นไพ่หรือบางคนอาจจะหมายถึงบ้านซ่อมต้องจ่ายหรือว่าต้องไปจ่ายค่าผ่อนบ้านอยากปลูกบ้านให้หมดไปแต่ยังไม่ได้ทำให้มันสำเร็จสักทีหรือว่าอยากจะขายบ้านแล้วยังไม่ได้ขายให้มันเต็มที่ยังไม่ได้แบบรอมานานแล้วบ้านที่ดินอสังหาอยากขายเหลือเกินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแม่หมอก็ลืมอ่านให้ในจุดนี้เพราะว่าคุณไพ่5 ถ้วยอยู่ในตำแหน่งของพวกเรือนพันธุนะแต่ขอแค่ว่าคุณอย่ามัวแต่เสียใจแล้วนั่งอยู่กับที่ลุกขึ้นมาแอคทีฟมากขึ้นนะคะแล้วเรียนรู้จากการใช้ โลกโซเชียลโลกออนไลน์ให้เป็นนะคะเพื่อนต้องเป็นไปตามกระแสยุคใหม่ที่เขาเป็นกันในช่วงเวลานี้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราตกยุคนะคะบางทีบางครั้งการแบบติดป้ายขายไว้อย่างเดียวก็ไม่พอต้องมาขายออนไลน์ด้วยอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยขายอุตสาหะเห็นไหมคะความเรียนความเล่าเรียนการภาคเพียรเหนื่อยนะหากคุณเอาใจใส่แต่คุณจะผ่านพ้นกับทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีความเพียรพยายามแม้ว่าคุณจะเหนื่อยแต่คุณจะหายเหนื่อยเวลาที่คุณประสบความสำเร็จนะคะหรือแม้กระทั่งกับการอยู่กับปัจจุบันคุณก็มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เอาจริงๆถ้าถามถึงแม่หมอว่านั่งเฉยๆก็หายใจทิ้งเฉยๆก็เหนื่อย ไม่ต้องทำอะไรก็เหนื่อยนะแต่หากเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมหาประสบการณ์เพิ่มเติมแล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านพ้นแล้วก็จะชนะต่อทุกอุปสรรคคู่แข่งคุณมีนะไม่ใช่ไม่มีป้ายคาถาไพ่5คาถาขึ้นมาก็คืออุปสรรคคู่แข่งถ้ามีคู่แข่งด้วยแต่ว่าคุณจะเหนือเขาเพราะว่าคุณจะเรียนรู้ความอุตสาหะในตัวตนของคุณเอง เงินก้อนใหญ่คุณจะได้มาแต่บางทีถ้าหากคุณเรียนรู้จากการที่จะเก็บก็ต้องยับยั้งชั่งใจไว้ให้ดีกับการที่จะจับจ่ายอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันอาจจะหมดเงินไปกับทางไกลเพราะว่าไพ่ครูบาอาจารย์นี่นะคะแม่หมอปักเนี่ยนะคะเข็มกัดแม่หมอนี่ตรงนี้นะคะการเดินทางหรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไกลแล้วหมดเงินไปกับการเดินทางไกลหรืออาจจะหมายถึงช็อปทางออนไลน์ก็เยอะก็ได้นะคะเพื่อนหลงรักต่อการช็อปออนไลน์จนเหมือนไม่ม้อยอีกนะ ซื้อของให้ลูกเนี่ยนะหามาได้วันต่อวันจะจ่ายสั่งของให้ลูกหมดวันต่อวันเนี่ยนะคะซื้อที่นอนแมวซื้อบะทรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆให้หมอก็ลำบากพอแล้วนะคะมีเขามาอยู่มีคนเอามาปล่อยเอาน้องมาปล่อยนะแต่ว่าก็เลี้ยงไปนั่นแหละนะคะทำไงได้นะคะมาถึงป่านนี้แล้ว เรื่องพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าพระราชพรหมยานหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะอยู่วัดท่าทรงจังหวัดอุทัยธานีสมถกรรมฐานหลักธรรมของการปฏิบัติตนหรือว่าปลายทางของคุณเพื่อพระนิพพานเพื่อความหลุดพ้นนะแล้วคุณจะหลุดพ้นอย่างแน่นอนสุขกายสบายใจไปด้วยการปฏิบัติแม้ว่าความกุ้มเครียดและวิตกกังวลทำอย่างไรคุณจะปล่อยวางได้ก็คือการทำสมถกรรมฐานนี่แหละจะทำให้คุณนิ่งสงบปีกวิเวกออกมาสันโดษออกมาแล้วก็คุณจะเรียนรู้กับการที่ว่าหลายคนก็หลายความวุ่นวายไปหมดเลยไม่รู้อะไรแล้วคุณจะค่อยๆถอยออกมาแล้วเรียนรู้กับการที่อยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันอยู่กับงานที่อยู่เบื้องหน้าของเราแล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำต่อให้จะมองดูว่าเหมือนคนที่เป็นแบบ introvert อะไรแบบนี้แต่เราก็เรียนรู้กับการที่จะเข้าสังคมเป็นเราเรียนรู้จากการที่จะอยู่เป็นแต่หากว่าเราจะปลดพันธะเรื่องของความวุ่นวายออกไปเยอะอะไรแบบนี้แล้วเราก็มาใส่ใจอยู่เอาเวลาอันที่มีค่าของเราไม่รู้หรอกว่าเวลาของแต่ละคนที่เหลืออยู่มันจะอยู่สักเท่าไหร่ของแต่ละคนบางทีวินาทีข้างหน้าของแม่หมออาจจะไม่มีจริงแล้วก็ได้หรือวันพรุ่งนี้ของแม่หมออาจจะไม่มีจริงก็ได้เนี่ยอะไรแบบนี้นะคะทุกคนนั่นแหละเราจะอยู่ในความที่ไม่ประมาทนะรำวันแล้วคุณเองจะเป็นเช่นนั้นเรียนรู้จากการที่จะฝึกปฏิบัติตนไม่หลงกับการที่จะอยู่บนโลกมนุษย์แล้วเรียนรู้จากการที่รู้จักวัฏฏะสงสารแห่งการเกิดดับนะคะเพื่อนคุณจะเข้าใจมากขึ้นแล้วคุณจะปล่อยวางได้นั่นเองนะคะคุณจะใช้ปัญญาในการปล่อยวางแล้วคุณจะไม่กุ้มเครียดอีกต่อไปนะคะ
หลวงพ่อปานนะคะว่ามาเป็นคู่เลยนะคะทุดงค์เข้าวัดนะคะวิปัสสนาพบเจอผู้ที่มีบารมีนะคะจะมีครูบาอาจารย์หรือมีผู้ที่เก่งบารมีเหนือเราแล้วเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราอะนะคะหากเราทำตนอย่างไรแล้วคบคนเช่นไรเราจะเป็นคนเช่นนั้นหากเราคบครูบาอาจารย์ดีครูบาอาจารย์ก็จะพานำทางให้เราหลุดพ้นไปด้วยกันได้นะคะแต่หากว่าเราเลือกคบแบบไหนกับการดำรงชีวิตแบบไหนก็จะเป็นไปแบบนั้นแหละนะคะเป็นธรรมดานะคะพลังงานแห่งความกล้าหาญไม่ว่าคุณเป็นสตรีก็ช่างเลยวัดแขกขึ้นมาพลังงานของวีรสตรีพลังของสตรีนะความกล้าหาญการเผชิญหน้าคุณจะชนะแน่แต่คุณจะต้องลุกขึ้นสู้นะคะคุณต้องมีความกล้าหาญเหมือนดังที่ไพ่บอกว่าคุณจะต้องสู้แล้วก็ต้องกล้าเรียกร้องการร้องขอแล้วคุณก็จะได้รับความเป็นธรรมด้วยนะคะบ้านเขียวนะคะบริวารมั่งมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและเมตตาหรือคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการเรือโดยสารก็ได้นะคะบ้านเขียวผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและเมตตาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือค่อนข้างที่จะมีบริวารแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละบริวารก็มีทั้งดีและไม่ดีคุณต้องตั้งรับและระมัดระวังเอานะคะเทวดาขี่เต่าขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือมีบริวารก็จริงแหละแต่ว่าอาจจะมีที่คนแบบไม่จริงจังไม่จริงใจทำงานไปวันๆหรือแบบหาผลประโยชน์แบบพอที่จะแบบแฮปได้แฮปงานแฮปของแฮปเงินเราไปอะไรแบบนั้นนะคะพระแม่ทารุคาพละกำลังคุณจะชนะศัตรูแน่ๆเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยนะคะเพื่อนพลังงานของพละกำลังหรือว่าชนะศัตรูรอบทิศทางฟันฝ่าได้กับทุกอุปสรรคเนี่ยแม้ว่าคุณจะทำอะไรมากมายได้หลายอย่างที่คุณจะจัดการคุณดุกว่าความดุดันคุณดุดันกว่าเขาเรียกว่าเหนือศัตรูนะแล้วคุณจะได้รับชัยชนะกับผู้แข่งแล้วอุปสรรคที่คุณกำลังเจอปัญหาอยู่แต่ขอแค่ว่าคุณกล้าลุกขึ้นสู้นะคะเจดีชวีดากองพร้อมลั่นกองประกาศเลยนะคะตีกองลั่นประกาศชัยชนะเลยอำนาจเหนือศัตรูของได้ข้าวของเงินทองของมีค่าอะไรทุกสิ่งคุณจะชนะก็ยังหมายถึงว่าคุณเองจะผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคที่คู่แข่งที่จะเป็นคู่แข่งเรื่องของการงานคู่แข่งเรื่องของมรดกภายในครอบครัวมีปัญหาภายในบ้านอะไรก็ตามที่คุณจะอยู่เหนือสิ่งทั้งปวงแต่มันจะมาจากการหนึ่งที่คุณภาคเพียร2มาจากการที่คุณไม่ปล่อยปละละเลยจากการบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นไปนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะพลังงานถามว่าดีไหมไม่แย่หรอกนะคะพลังงานเพราะว่าคุณจะผ่านพ้นกับทุกอย่างภายใน6 เดือนในสิ่งที่คุณจะได้บางคนระวังเด้อจะถูกขอแต่งงานนะคะผ่านการร้องขอขึ้นมานะคะบางทีคุณเองอาจจะต้องไปร้องขออาจจะไปขอความรักไปขอแต่งงานก็ได้หรืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มาร้องขอกันแต่แน่นอนบางคนอาจจะวางแผนเรื่องของการแต่งงานเรื่องของหัวใจกันอยู่ในช่วงเวลานี้อาจจะกุ้มเตี้ยนเรื่องของการงานที่จะหมดเงินไปก้อนใหญ่กับการแต่งงานก็ได้นะคะเพราะว่า4 เหรียญอยู่ในเรือนของอริแล้วไพ่ควีนออฟเพนทิเคิลอยู่ในเรือนของวินาศซึ่งจะหมายถึงว่าเกี่ยวกับการหมดเงินไปกับการที่จะแลกซึ่งความสุขอะนะคะเพื่อนๆเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะโอเควันนี้เราก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆนะคะสรุปแล้วว่าคุณจะได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมในสิ่งที่คุณจะได้แต่หากว่าต้องรู้จากการร้องขอแค่นั้นเองลุกขึ้นสู้แล้วก็ใช้พละกำลังทุ่มเทภาคเพียรหาความรู้เพิ่มเติมนั่นแหละนะคะพลังงานของการอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขแม้ว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จแต่เราจะเดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันถึงฝั่งนั่นแหละนะคะแต่เราจะมีความสุขตั้งแต่วันนี้เราไม่เลือกที่จะมีความสุขในวันที่มันประสบความสำเร็จเพราะเราไม่รู้หรอกว่าความสำเร็จของเราจะมาไวหรือช้าสักแค่ไหนแต่เราเลือกที่จะมีความสุขกับวันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้นี่ไปด้วยกันนะคะทุกคน สู้ๆนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะและแม่หมอก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะหรือชาวลัคนาราศีธนูผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคและก็ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงนะคะสมหวังในรักแท้กันทุกคนเด่นเรื่องของความรักกับการเงิน2 เรื่องนี้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะจึงน้อมรับเอาไปนะคุณได้แน่เงินก้อนใหญ่เข้ามานะเพราะ4 เหรียญกับQueen of Pentacles ขึ้นมาแต่ว่ามันจะต้องผ่านอุปสรรคต้องจัดการกับอุปสรรคไปก่อนแล้วมันจะได้แน่นอนนะบางทีอาจจะได้คนรักนี่แหละที่จะเข้ามาช่วยให้คุณแบบหายใจหายคอได้คล่องตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะมาจากพลังงานมหาเสน่ห์นั่นแหละนะคะเพื่อนๆกันแล้วนะบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ